สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุ น้อมกลับแม่ชีนะคะค่ะเชิญแม่ชี สา ค่ะ ธุครับงั้นคุณพุทธอัดยังฮะอัดคลิปยังฮะคุณพุทธอัดคลิปเลยนะคะงั้นไม่ชีกล่าวคำขึ้นต้นนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญญาโลกัสสมิปปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลกขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองจนเกิดเป็นพระธรรมคำสั่งสอนให้เหล่าเวนยสัตว์ทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อบรรลุถึงความเป็นอริยสงฆ์สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันน้อมเคารพระลึกถึงคุณบิดามารดาในทุกภพชาติที่ทำให้กำเนิดธาตุขันธ์เพื่อให้ใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมตามรอยพระอริยเจ้าทั้งหลายน้อมเคารพครูอาจารย์ที่ได้อบรมประสิทธิ์ประสาทวิชาทั้งในทางโลกและทางธรรมน้อมระลึกถึงผู้มีพระคุณทุกท่านที่ได้เมตตาคำจุนช่วยเหลือในยามลำบากยากขัดสนให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยดีกราบนมัสการพระอาจารย์มหาบุญเลิศที่ได้ให้โอกาสให้ข้าพเจ้าได้มาแบ่งปันธรรมในห้องวิปัสสนาแห่งนี้ขอความเจริญในธรรมแด่ท่านผู้สนใจใฝ่ในธรรมในห้องวิปัสสนาแห่งนี้ด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องเมื่อคราวที่แล้วแม่ชีพูดเรื่องแต่งงานกับสุญญตาแต่ก็ไม่ได้อัดเทปก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็มาพูดเรื่องการทำงานด้วยจิตว่างมันเป็นหัวข้อมันต่อเนื่องกันก็คือเราต้องรู้เรื่องสุญญตาก่อนนะคะก็เคยพูดในเรื่องความว่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นยังไงแล้วก็การการทำงานคือการปฏิบัติธรรมแล้วก็แต่งงานกับสุญญตามันจะพูดในเรื่องความว่างหมดเลยนะคะความว่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องความว่างหมดมันก็เหมือนแบบว่าเป็นเรื่องความว่างซ้ำๆแต่มันคนละแง่คนละปริยายกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องการทำงานด้วยจิตว่างมันก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอยู่นะการทำงานด้วยจิตว่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบแม่ชีอ่านแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ให้พูดตามตรงนะมันก็ยากพอสมควรอ่ะถ้าแม่ชีไม่ได้ผ่านการปฏิบัติธรรมมาอย่างเยอะๆที่ผ่านมานะก็ไม่ค่อยเข้าใจคือมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกหัดน่ะมันเป็นเรื่องที่แบบมันยากมันถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ผ่านการปฏิบัติธรรมอย่างคุณพจน์ได้ผ่านมาแล้วน่าจะได้อยู่แหละที่แม่ชีเห็นนะเออบางท่านก็ไม่ทราบว่าน่าจะผ่านการปฏิบัติธรรมแบบตามรูปแบบอะไรมาบ้างอะนั่นแหละมันก็พอจะพูดกันได้บ้างแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ผ่านการปฏิบัติมาบ้างเนี่ยมันพูดยากเหมือนกันก็แม่ชีก็ไม่รู้เหมือนกันนะยากกับเขาหรือเปล่าแต่ถ้าแม่ชีให้แม่ชีประเมินเอาเนี่ยยากพอสมควรแต่ว่าถ้าเรารู้เรื่องในเรื่องจิตว่างเนี่ยมันเป็นเรื่องทางลัดนะมันยากจริงแต่มันเรื่องลัดสั้นที่สุดเลยลัดสั้นยังไงลัดสั้นในการที่จะเข้าถึงอ่าจุดสูงสุดในของธรรมพระพุทธเจ้าไงมันลัดสั้นที่สุดแล้วถ้ารู้เรื่องในจิตว่างเข้าใจในจิตว่างเนี่ยมันจะไม่ว่ามันจะยากแต่มันก็เป็นทางลัดอะอุปมาเหมือนเราจะไปทางลัดอะทางมันก็ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งเออมันต้องคนที่คุ้นทางด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็จะไปง่ายหน่อยอันนี้อุปมาให้ฟังในการทำงานนั้นน่ะมันก็ต้องฝึกควบคุมสติไงให้มันมีอยู่สำหรับที่จะไม่ให้เกิด
เรื่องวุ่นขึ้นมาเรายังว่ากันเรื่องว่างนะเราก็แบบจะทำแบบยังไงไม่ให้มันเกิดเรื่องวุ่นขึ้นมาให้มันว่างยิ่งเป็นงานที่มันเป็นแบบชุลมุนวุ่นวายอะไรเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอย่างคุณโอเปิดร้านอาหารใช่ไหมเออวุ่นวายนะมันก็มีความวุ่นวายบางครั้งมันถ้าเกิดว่ามันก็บางทีมันวุ่นวายมากมันก็ยั่วโทสะเปล่าเนี่ยมันก็มียั่วโทสะอันเนี้ยยิ่งต้องให้ระวังสติแล้วมันระวังได้ยากด้วยถ้าเราควบคุมสติมันระวังยากอยู่เหมือนกันถึงบอกว่าเรื่องการทำงานด้วยจิตว่างเนี่ยมันเป็นเรื่องยากถามแม่ชีนะแต่ว่าถ้าครูบาอาจารย์ท่านอื่นท่านอาจจะบอกไม่มีอะไรก็ได้แต่แม่ชีว่ามันยากเหมือนกันเออดังนั้นใครที่มีพบงานที่มันชุลมุนวุ่นวายเนี่ยแต่สามารถควบคุมสติไว้ได้เนี่ยมันก็ดีอะมันดีเท่านั้นเองแหละมันควบคุมสติไว้ได้มันคือธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกเน้นเรื่องว่างเรื่องทำให้จิตว่างเออแต่ว่ามันจะทำได้ไม่ได้มันก็แล้วแต่ที่ถูกแล้วมันก็ต้องพยายามทำให้ได้แหละก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องทางลัดที่สุดแล้วลัดลัดเรื่องยากจริงแต่ว่ามันลัดหลวงพ่อพุทธทาสก็บอกว่ายากท่านก็บอกว่ายากเหมือนกันนะแต่แม่ชีก็มาพิจารณาเองอะ ก็ก็ก็รู้สึกว่ามันก็ยากถ้าไม่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติมาอย่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันก็เรียกว่าการทำงานโดยจิตว่างเนี่ยมันก็คือทำงานโดยแบบไม่มีตัวผู้ทำไม่มีตัวเราว่าเราเป็นผู้ทำนั่นแหละเพราะถ้ามันมีตัวผู้ทำเนี่ยมันก็จะเจองานที่มันวุ่นวายแล้วมันก็จะเกิดเอาเป็นว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดโทสะแล้วกันงานที่มันวุ่นวายเนี่ย ถ้าเกิดโทสะปุ๊บอย่างเนี้ยมันก็เท่ากับมีผู้ทำมันก็แบบล้มเหลวไปแหละตัวเองแหละตัวแม่ชีเองแหละทุกงานมันยุ่งมากเลยมากสมัยก่อนที่ทำงานเกี่ยวกับรับออร์เดอร์เสื้อผ้าเนี่ยโอ้ยุ่งวุ่นวายแล้วใครมากวนไม่ได้นะขณะที่ทำงานเนี่ยมาถามซากอะไรเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกมีโทสะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่ก่อนนะเนี่ยมันก็เหมือนว่าอันนี้เท่ากับว่ามันมีตัวผู้ทำมีตัวเราทำไง มันเลยเกิดโทสะขึ้นพูดง่ายๆว่ามันมีตัวกูขึ้นมาเออเนี่ยเท่ากับว่ามันไม่ได้มันใช้ไม่ได้มันก็ล้มเหลวแต่นี้ว่าถ้าเรารู้ตรงนี้แหละถ้าเรามันเป็นอย่างนี้อยู่เราก็ทำใหม่มันก็ล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้แหละมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละแต่ก็พยายามให้มันแบบให้มันล้มห่างๆเข้าไว้ให้มันล้มน้อยลงเนี่ยเรารู้แล้วเนี่ยเรารู้เราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็พอจะรู้แล้วนี่แหละมันเป็นการทำว่าให้เราพิสูจน์ดูว่ามันเราจะทำได้ไหมเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ด้วย เออแล้วความรู้สึกมันจะบอกเราได้ความรู้สึกตรงนั้นน่ะเราทำได้ไม่ได้นะมันไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องมันเป็นบทเรียนที่สำคัญนะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเนี่ยเป็นเรื่องยากไหมยากเป็นเรื่องที่ต้องแบบว่าเอ่อหัดให้ทำให้ได้ทั้งฆราวาสและบรรพชิตโดยเฉพาะฆราวาสอย่างพวกเราเนี่ยมีเรื่องเยอะเจอนู่นเจอนี่สารพัดเลยก็ต้องพยายามที่จะปฏิบัติเรื่องว่างให้มาก เรื่องไม่ยึดถืออ่าไม่ยึดมั่นถือมั่นเรื่องไม่เป็นความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็คือว่างความว่างมันก็คือตรงเนี้ยการไม่ยึดมั่นถือมั่นมันไม่มีตัวเราไม่มีตัวผู้ทำอะไรอย่างเงี้ยเออพอมันพอมันว่างมันก็ไปเป็นทุกข์ไงแต่ถ้าไม่ว่างมันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีไม่ว่างนี่เกิดโทสะงานยุ่งจะตายแล้วยังมากวนประสาทอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้แหละมันเกิดตัวพูดง่ายๆเกิดตัวกูขึ้นมาแหละมันเป็นตัวกูขึ้นมาแล้ว อืมการทำงานโดยไม่มีความทุกข์อะมันทำได้หลายระดับแหละเช่นเราก็จะทำแบบไม่มีความทุกข์ได้ทำด้วยแบบหวังในค่าจ้างก็ได้เราก็ทำแบบเพลินไปเลยใช่ไหมได้ค่าจ้างเหมือนปลูกผักเนี่ยไม่ที่เอาไว้ขายอะมันก็ทำแบบเพลินไปเลยนะอันนี้เราหวังไหมมันก็หวังในได้ขายอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจะทำด้วยแบบทำอะไรบางอย่างที่ทำแบบเพื่อหวังในชื่อเสียง มันก็ทำแบบอันนี้ก็ทำแบบไม่มีความถ้าทำไม่มีความทุกข์มันก็สนุกไปใช่ไหมมันก็สนุกไปมันก็ไม่มีความทุกข์แต่ว่าในที่เนี้ยเราไม่ได้เอาอย่างนั้นไม่ได้ต้องการแบบนั้นเพราะมันยังมีความหวังอยู่ไงมันมีความหวังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำด้วยมันไม่มีความหวังอะทำไปไม่มีความหวังมันก็มีเหมือนกันบางอย่างที่ทำไปอะอย่างที่เมจิไปทำไปจัดโรงเรือนอะไรให้ต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหวังอะไรว่าจะได้ตังค์ได้อะไรไม่มีแต่ก็ทำไปตามหน้าที่อะมันเป็นงานไงก็จะเออมันก็แบบว่า
ทำด้วยจิตที่ไม่มีความหวังแบบนี้แหละก็จะแบบก็จะหวังมันก็เพื่อแบบหวังที่จะดับในตัวกูของกูเนี่ยดับความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอันนี้เราหวังได้แต่ถ้าหวังเรื่องเงินทองมันยังไม่ได้อันนั้นมันยังเป็นปุถุชนไงที่เขาทำเพื่อเงินเพื่อทองเนี่ยเนี่ยต้องการชื่อเสียงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของปุถุชนธรรมดาที่เขาไม่รู้เรื่องนี้แต่ถ้าเราต้องการฝึกหัดในเรื่องเนี้ยเราต้องหวังแบบไม่มีไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นทำโดยแบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเงี้ยเราปฏิบัติมาแล้วเนี่ยนะมันก็ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนที่จะให้มันดีขึ้นเงี้ยชนิดที่แบบมันไม่หวังว่ามันจะได้อะไรยังไงคืออันนี้แหละคือความว่างถามว่ามันยากไหมมันจะเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้พูดไปทำงานอย่างคุณโอทำเปิดร้านอาหารนะไม่หวังเงินทองเลยจะเปิดทำบ้าอะไรใช่ไหมเออย้อนว่าไม่ชีในใจก็ได้ มันมันก็ใช่ค่ะแต่ว่าเรารู้ในส่วนหนึ่งว่าเราทำงานตรงเนี้ยด้วยความหวังที่แบบมันเป็นอาชีพที่เราต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ในขณะที่ทำอ่ะเราก็แบบมันทำด้วยจิตว่างด้วยจิตว่างเพราะว่าถ้าทำไม่มีจิตว่างเนี่ยมันจะแบบมันก็เกิดความยึดมั่นขึ้นมาได้มันทำได้นะเรารู้อยู่อันนี้อาชีพเราแต่เราก็ทำด้วยจิตว่างได้ลองทำดูอันนี้ก็คือแบบว่าต้องหัดทำดูแบบไม่ไม่มีตัวผู้ทำนะคะคือทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างหมายความว่าพยายามให้หัดทำอย่างนี้ให้มันมากขึ้นนั่นแหละแม้ว่ามันจะแบบล้มลุกมั่งเราก็ต้องหัดทำไปแบบมันยากก็ต้องหัดทำให้มันมากขึ้นเหมือนการทำงานไอ้พวกเหมือนทำงานเป็นช่างฝีมือกันละกันเราก็ต้องหัดจนกว่ามันจะชำนาญเราถึงจะเป็นช่างได้นะเมื่อก่อนแม่ชีเป็นช่างตัดเสื้อค่ะช่างดีไซน์อะไรพวกเนี้ยก็ต้องหัดหัดหัดอยู่นานอยู่หัดให้มันชำนาญหัดทำตามๆตั้งๆเลยแหละอันเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันการทำงานด้วยจิตว่ามันเป็นงานทางธรรมไงในทางด้านจิตทางธรรมทางด้านจิตเนี้ยมันก็ต้องยิ่งไกลกว่านั้นมันต้องหัดยิ่งมากกว่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะจิตมันเป็นสิ่งที่คุมได้ยากไงไม่ได้คุมง่ายๆนะจิตมันวอกไปแวกมาเนี่ยแล้วมันก็จะแบบอันนี้ก็ว่าจะทำยังไงมันก็นี่มันเป็นปัญหาก็ว่าโดยเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั่นแหละมันก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละเห็นไหมปฏิบัติธรรมมันก็ทำตามๆตากๆไหมเดี๋ยวก็หนอเดี๋ยวก็หนอแล้วถ้าปฏิบัติตามรูปแบบอ่ะวันนี้ก็เดินอย่างนี้กลางเช้าสายบ่ายเย็นทำแบบเดิมฝึกทำด้วยจิตว่างอ่ะเป็นเรื่องซ้ำนั่นแหละทำซ้ำๆตากๆนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรที่แบบถ้าทำด้วยความว่างเนี่ยมันก็ต้องทำซ้ำๆนะมันก็ควรจะซ้ำก็พูดถึงการปฏิบัติธรรมนั่นแหละทำตอนเช้าก็เดินอย่างนี้ตอนบ่ายก็นั่งอย่างนี้มันก็ทำอยู่ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะนั่นแหละก็คือทำงานด้วยจิตว่างมันก็ต้องเป็นเรื่องซ้ำมันไม่มีอะไรที่จะดีที่ควรจะซ้ำนั่นแหละนอกจากเรื่องความว่างนะพูดเรื่องความว่างแล้วมันก็แบบแม่ชีก็พูดมาเยอะแล้วนะอย่างที่บอกว่ามันพูดตั้งแต่เรื่องความว่างที่พระเจ้าตรัสไว้ว่ามันเป็นแบบไหนหรือพูดไปแล้วแล้วก็การปฏิบัติงานคือการปฏิบัติการทำงานคือการปฏิบัติธรรมก็พูดไปแล้วแล้วก็เขาเรียกก็พูดเรื่องการแต่งงานกับสุญญตาก็พูดเรื่องความว่างเนี่ยมันก็พูดซ้ำๆอย่างนี้แหละถ้าพูดซ้ำขึ้นมาในเรื่องความว่างเนี่ยมันเป็นความว่างเนี่ยมันเป็นหัวใจแล้วก็เป็นเนื้อเป็นตัวทั้งหมดของพุทธศาสนานะไอ้เรื่องความว่างเนี่ยพุทธศาสนาเราไม่ได้มีอะไรมีเรื่องความว่างเป็นตัวหัวใจแล้วก็เป็นเนื้อเป็นตัวทั้งหมดเลยเป็นทั้งหมดของพุทธศาสนาแหละบางคนก็จะสงสัยว่ามันเป็นหัวใจแล้วมันเป็นตัวด้วยเหรอนี่แหละมันก็เอามาพูดซ้ำๆกันนี่แหละก็พูดซ้ำไปซ้ำมาก็คือมันการพูดซ้ำมันก็มีประโยชน์สองแง่แหละหนึ่งก็คือต้องการหล่อเลี้ยงส่วนหนึ่งอ่ะไม่ให้มันขาดตอนพูดไปตามๆไปเรื่อยเพราะเรื่องความว่างมันเป็นเรื่องสำคัญในพุทธศาสนาข้อแรกก็คือว่าอย่าให้มันขาดตอนเหมือนเรากินข้าวก็เพื่อแบบเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายอย่างเงี้ยอีกส่วนหนึ่งทำซ้ำก็เพื่อแบบให้มันยืดออกไปเพื่อความเจริญงอกงามออกไปนั่นแหละก็คือสองส่วนสรุปแล้วก็คือว่าการพูดเรื่องซ้ำๆก็เพื่อหล่อเลี้ยงความรู้เดิมไม่ใช่พูดมาแล้วไอ้เรื่องความว่างเนี่ยแล้วก็
ขยายให้มันงอกงามต่อไปโดยเฉพาะเรื่องความว่างเนี่ยมันมีหลายแง่ที่บอกมาแล้วหลายแง่หลายปริยายอะมันมากมายจนพูดได้ว่ามันเป็นทั้งหัวใจแล้วก็เป็นทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหมดเป็นทั้งหมดของพุทธศาสนาเออแล้วก็บางคนก็อาจสงสัยว่ามันเป็นทั้งหมดได้ยังไงเออก็คือแบบมันไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่ความว่างในพุทธศาสนามันเป็นความว่าง อันนี้เราแม่ชีก็พูดมาก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังที่จริงมันพูดความว่างมันเป็นทั้งหมดพุทธศาสนาเนี่ยที่จริงเนี่ยความว่างเป็นทั้งหมดพุทธศาสนามันยังแคบไปนะจริงๆแล้วอ่ะที่ไม่ใช่พุทธศาสนามันก็เป็นความว่างหมดแต่ทำไมบอกว่าความว่างเป็นหัวใจเป็นเนื้อเป็นตัวพุทธศาสนาเพราะว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องนี้ไว้ศาสนาอื่นไม่ได้สอนเรื่องความว่างแต่พุทธศาสนาสอนเรื่องนี้ไว้อืม โดยมีใจความสำคัญเรื่องความว่างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญใจความสำคัญเรื่องความว่างแล้วก็ปฏิบัติธรรมก็เพื่อความว่างได้ผลมาก็เป็นความว่างให้ได้ผลเป็นความว่างสรุปแล้วพุทธศาสนาเป็นเรื่องความว่างทั้งหมดว่างยังไงว่างแบบก็ว่างแบบไม่มีตัวตนนั่นแหละก็ยังมีบางคนเข้าใจว่าไอ้ความว่างหรือสุญญตาเนี่ยที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยอันนี้ความว่างอันเนี้ยหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าสมัยท่านเอาเรื่องเนี้ยไปอธิบายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าสุญญตามันไม่ใช่เถรวาทอันนี้ไม่ใช่นะมันใช่สุญญตามันเป็นมันเขาบอกว่าไม่ใช่เถรวาทอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่ายังเข้าใจไม่ถูกเพราะพุทธศาสนามันมี84,000พระธรรมขันธ์เนี่ยมันก็สรุปออกมาเนี่ยมันก็อะไรเราเว้นความชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์สรุปอีกทีก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละผมไม่ยึดมั่นถือมั่นมาสรุปอีกทีมันก็คือความว่างคำเดียวนั่นแหละซึ่งมันเป็นทั้งหมดของพุทธศาสนามันมองแง่ไหนก็พบว่าเรื่องว่างจากตัวตนว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ว่างจากความยึดถือเนี่ยหมดเลยเป็นเรื่องความว่างถ้าในเรื่องปริยัติก็คือเรื่องความว่างเรื่องปฏิบัติก็คือปฏิบัติเพื่อให้ว่างเรื่องปฏิเวทก็คือได้รับผลที่ว่างแล้วเรื่องศีลก็เป็นเรื่องทำให้ว่างในพุทธศาสนานะในระดับศีลที่ต่ำๆก็ทำให้ว่างทำให้จิตทำกายใจให้มันว่างทำสมาธิก็ทำให้ว่างแต่สมาธิเนี่ยก็ว่างยิ่งขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมนะสมาธิถ้าไม่ควบคุมก็เตลิดเปิดเปิงไม่รู้เรื่องว่างหรอกถ้าไม่ควบคุมเนี่ยมันจะไม่เห็นความว่างเรื่องปัญญาก็ทำให้ว่างถึงที่สุดเลยไม่มีอะไรที่มันไม่เป็นเพื่อความว่างเลยเพราะฉะนั้นวิธีที่ฉลาดหรือวิธีลัดที่สุดเนี่ยได้ประโยชน์ไม่เสียเวลาก็คือพูดเรื่องความว่างนี้แหละพูดเรื่องความว่างเพราะว่าถ้าเราประจักษ์ในความว่างในพุทธศาสนาของเราเนี่ยในเรื่องธรรมชาติในพุทธศาสนาเนี่ยเรื่องความว่างเนี่ยมันก็คือนิพพานนั่นแหละแต่นี้จะมาแยกแยะแบบทีละข้อทีละอะไรเนี่ยมันก็ใช้เวลาเยอะนะมันก็มีเหตุผลไม่มีสิ้นสุดมันว่างอะไรยังไงเนี่ยอันนี้มันก็แบบว่าอธิบายกันบางทีตายแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยก็มีเราก็รวบรัดเอามาในขณะที่เราปฏิบัติอย่าให้จิตมันยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูอยู่เสมอแหละไม่ยึดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาทำงานเนี่ยแหละซึ่งมักจะเกิดความรู้สึกที่มันไม่ว่างที่ถูกนั้นมันต้องทำให้ว่างอยู่เสมอก็อธิบายซ้ำๆซากๆแบบพูดกันก็แบบพูดแบบไม่มีสิ้นสุดซึ่งมันก็ไม่ใช่พูดเยอะๆเนี่ยจริงศาสนานั้นมันก็ไม่ต้องพูดเยอะละก็คือก้มหน้าก้มตาไประวังอย่าให้มันเกิดตัวกูของกูขึ้นมาในทุกอิริยาบถเหมือนเวลาเราปฏิบัติธรรมกำหนดจิตรู้อยู่ตลอดเลยนะอย่างหนอเดินหนออะไรก็ว่าไปทั้งเวลาทำงานแล้วก็เวลาไม่ทำงานเช่นเวลาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันพักผ่อนจะเข้านอนเนี่ยจิตตรงนั้นให้รู้ว่าว่างไหมขณะที่ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทานอาหารเนี่ยตรงนั้นมันไม่มีตัวกูนะมันว่างนะแต่ในขณะที่เราปฏิบัติงานตรงนั้นเพราะเราไม่ได้ยึดว่าฉันกำลังทำนั้นเนี่ยมันทำไปโดยที่เราเคยทำไงช่วงนั้นเราสังเกตดูเวลานอนนี่ชัดเลยเวลาจะนอนมันไม่มีตัวกูนะมันไม่มีตัวตนขึ้นมาถ้ามันมีตัวตนมันไม่นอนมันไม่หลับในช่วงที่เราจะหลับจะเคลิ้มหลับนั้นว่างจริงนะอันนั้นจะเห็นชัดเลยอันเนี้ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สังเกต
สังเกตดูว่ามันจะหลับไปเลยนั่นแหละช่วงนั้นน่ะถึงเราจะไม่สังเกตแต่เราก็นึกถึงสภาวะก่อนที่มันจะหลับดิตัวเนี้ยอันเนี้ยว่างลักษณะว่างแบบนั้นจิตลักษณะเป็นแบบนั้นแม้ในการทำงานแล้วถ้าเป็นงานที่แบบว่าเลือกได้ก็ดีอย่างเล่นงานที่เกี่ยวกับสาธารณประโยชน์อะไรเงี้ยที่ดูคนที่มากระทบเราเนี่ยอันนี้ถ้าจะทดสอบเราเนี่ยงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์อะไรพวกเนี้ยนะหรืองานสงเคราะห์หรืองานบุญอะไรแล้วแต่ที่พวกท่านเคยไปทำงานบุญเนี่ยมันมีไหมที่แบบว่ามันมีแบบเกิดจิตไม่ว่างเกิดตัวกูขึ้นมามันมีการกระทบกระทั่งกันไหมให้ดูตรงนั้นน่ะเออยิ่งเจอเยอะยิ่งได้บทเรียนเยอะยิ่งดีนะคะถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวมันก็ยังไม่รู้ว่าเรามีความว่างแค่ไหนนะเออทีนี้มาพูดเรื่องไอ้ความว่างมันเป็นความว่างสู่ความว่างนั่นแหละเออพูดเรื่องอนันตะสู่อนันตะมันพูดไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วเรื่องสุญญตาก็คือว่างจากว่างสู่ว่างมันก็ต้องเป็นว่างมันถึงจะเป็นอนันตะว่างก็คือว่างก็คือว่ามันเป็นอนันตะคือมันไม่มีขอบเขตไม่มีต้นไม่มีปลายเออถ้าไม่ว่างมันจะไม่เป็นอนันตะเช่นอ่าเสียงได้ยินเสียงก็เป็นความว่างนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเสียงเป็นความว่างเหตุให้เกิดเสียงก็ว่างเสียงเป็นความว่างได้ยินเสียงเหตุให้เกิดเสียงก็ว่างความดับไปของเสียงก็ว่างเหมือนกันทุกอย่างว่างหมดเลยถามว่าถ้าว่างแล้วทำไมมันมีเสียงล่ะเออก็เพราะว่าเสียงมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปมันเกิดจากความว่างแล้วมันก็ดับไปมันก็คือว่างจากว่างสู่ว่างอันเนี้ยเช่นเราตีระฆังเอาไม้ไปตีระฆังไม้กระทบระฆังอันนี้เขาเรียกเป็นการปรุงแต่งเอาไม้ไปกระทบมันให้เกิดเสียงขึ้นมามันก็คือการปรุงแต่งให้เกิดเสียงทำให้เกิดขึ้นมาแล้วเสียงก็ปรากฏอยู่แล้วก็ดับไปเออเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นก็คือว่างมันเกิดขึ้นเกิดเสียงขึ้นเกิดเกิดเสียงขึ้นเกิดจากที่เราปรุงแต่งไงเหมือนเราเกิดสังขารปรุงแต่งสังขารขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่จริงๆแล้วมันจริงๆแล้วถ้าเราไม่ปรุงแต่งอะมันก็คือว่างหมดเลยนะมันเกิดจากความว่างแล้วก็ไปสู่ความว่างทั้งหมดเนี้ยคือว่างนั่นแหละอันเนี้ยไม่รู้อธิบายยังไงถึงจะเข้าใจดีแต่ว่าถ้าว่าไว้คราวหน้าแล้วกันจะมาว่าโดยสภาวะเอาสภาวะที่เราเห็นความว่างมันว่ายังไงอันนี้ว่าโดยทฤษฎีก่อนกันแล้วกันนะนั่นแหละมันว่างคือเสียงน่ะถ้าเราไม่มีอะไรมากระทบเนี่ยมันก็เป็นว่างแต่ถ้าเมื่อมีอะไรมากระทบปุ๊บเอาไม้ไปตีปุ๊บนี่คือเกิดการปรุงแต่งปุ๊บมันก็ปรากฏเกิดขึ้นตั้งอยู่พอดับไปมันก็ว่างไปเลยมันเกิดจากความว่างแล้วมันก็ไปสู่ความว่างนั่นแหละเออเราก็เอาถ้าเราไปเอาความรู้สึกของคนธรรมดาทั่วไปอะเป็นหลักเนี่ยมันอย่างที่บอกมันอธิบายยากอยู่นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของธรรมเนี่ยก็คือใช้ธรรมชาติเป็นหลักไม่ว่าอะไรมันก็ล้วนเป็นธรรมชาติหมดเลยหรือมองอะไรเป็นธรรมชาติไปหมดเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันก็จะมันทั้งหมดมันก็ว่างหมดอะมันเกิดจากความว่างนะแต่ที่เราไม่ว่างเพราะว่าเราไปปรุงแต่งเออ แต่ถ้าเราไม่ปรุงแต่งไงมันก็คือว่างไงเออการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเนี่ยมันเป็นธรรมชาติแม้แต่นิพพานก็เป็นธรรมชาติเมื่อทุกสิ่งเป็นธรรมชาติแหละมันก็ไม่มีตัวมีตนมันก็พูดว่าว่างสิ่งและการที่เกิดขึ้นคือว่างสิ้นสุดเสียงก็คือว่างนั้นก็คือเกิดจากว่างสู่ว่างอนันตะสู่อนันตะอนันตะคือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเนี่ยว่างว่างคือว่างเนี่ยอนันตะอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือไอ้ทวารทั้งหกอ่ะมันอยู่ที่เราเรามีสติควบคุมทวารทั้งหกได้ไหมเนี่ยมันก็เช่นเดียวกันแหละว่างนั้นมันก็อยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้แหละสิ่งที่เป็นความว่างมันไม่มีตรงไหนที่มันเป็นหัวใจหรือเป็นเปลือกเป็นกระพี้ว่างไม่มีหัวใจไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้เพราะความว่างมันไม่มีอะไรทั้งนั้นคือมันว่างอ่ะว่างไม่มีอะไรนะแต่นี้ว่าธรรมะที่แท้จริงแล้วคือความว่างอะไรก็เป็นความว่างหมดไม่ว่าจะเป็นสังคตะอสังคตะสังขารหรือวิสังขารมันว่างหมดแต่เราเข้าใจส่วนใหญ่เข้าใจว่าอ่าสังคตะกับสังขารไม่ว่างใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันว่างแต่ว่าเราไปบัญญัติมันว่ามันไม่ว่างถ้าเป็นนักอภิธรรมยิ่งไม่ได้เลยพูดคำนี้ไม่ได้เลยเนี่ยแต่ว่างชนิดที่แบบมันว่างชนิดที่ว่าสังขารหรือ
สังคตะเนี่ยมันว่างชนิดที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้แต่จริงๆนะมันเกิดมาจากความว่างนะแต่มันเปลี่ยนได้ไงตัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้เช่นยกตัวอย่างเช่นทะเลที่มันมีคลื่นอย่างเงี้ยกับทะเลที่ไม่มีคลื่นเออถ้ารู้สึกว่ามันคนละอย่างกันใช่ไหมแต่ทั้งจริงๆแล้วมันเป็นอันเดียวกันน่ะเออความคิดความเกิดและความดับมันก็คือว่างเหมือนกัน ที่มันเกิดมันดับมันจริงๆแล้วมันว่างเหมือนกันมันมาจากว่างเหมือนกันเพราะเราไปปรุงแต่งมันเลยไม่ว่างไงมันเป็นธรรมชาติเหมือนกันเออเสียงที่มันดังขึ้นกับเสียงที่มันดับลงอะมันก็เกิดมันก็เกิดดับแล้วก็ว่างมันเป็นสิ่งเดียวกันบางคนก็แบบอย่างที่บอกว่าติดในบัญญัติอะอย่างที่บอกคำว่าวิสังขารเนี่ยแปลว่าเขาเท่ากับว่างถ้าสังขารน่ะมันก็แบบไม่ว่างเป็นทุกข์ใช่ไหมเออที่จริงแล้วมันถ้าเป็นภาษาธรรมะที่ถูกต้องแล้วอะทุกข์หรือสุขมันคือว่างเหมือนกันเออทั้งไอ้วุ่นและว่างมันภาษาธรรมก็คือมันว่างที่สุดอะมันไม่มีตัวตนถ้าเกิดว่าเราถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วสุขหรือทุกข์มันไม่มีคำว่าสุขกับทุกข์มันไม่มีคำตรงข้ามอืม เขาน่าจะพูดเรื่องสภาวะนะที่เห็นตรงเนี้ยก็แบบวันนี้มันก็แบบเอาทฤษฎีไปก่อนถ้าสภาวะที่เห็นสภาวะน่ะเออมันก็จะแบบมันก็ชัดอยู่นะเออที่เรื่องที่แบบแม่ชีกำลังพูดเงี้ยเรื่องแบบจากเรื่องที่ไม่มีสิ้นสุดไปสู่ความไม่มีสิ้นสุดอนันตะสู่อนันตะเนี่ยมันก็เหมือนกันคือเรียกว่ามันเป็นการปรุงแต่งสังขารจากภาวะหนึ่งซึ่งไม่ให้มีสิ้นสุดเนี่ย มันเป็นการปรุงแต่งนั้นมันเป็นไปสู่ความดับแล้วมันก็ไปสู่ความว่างมันมีเกิดมีดับมันเกิดจากการปรุงแต่งสุดท้ายแล้วมันก็ไปสู่ความว่างมันเกิดจากความว่างแล้วปรุงแต่งเกิดมาไปเกิดปรากฏขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปสุดท้ายก็คือว่างพระเจ้าสอนว่าไอ้ใบไม้กับมือเดียวเนี่ยปฏิบัติให้ได้เรียกให้ใบไม้มันก็จะได้ใบไม้ทั้งป่าเนี่ยแหละเราเข้าใจเรื่องความว่างเนี่ยแค่ใบไม้กับมือเดียวอุปมา จะเข้าใจธรรมะของพระเจ้าหมดทั้งป่าเลยคือใบไม้ทั้งป่าซึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจใบไม้ทั้งป่านะอันนี้ในพระบาลีบอกนะเราก็สนใจแค่ใบไม้กำมือเดียวเท่านั้นแหละแล้วปฏิบัติยังไงอ่ะก็คือควบคุมทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่าได้ไปหลงไหลหรือว่าไปรักไปชอบไปเกลียดมันก็เกิดเป็นตัวปูของปูขึ้นมาเนี่ยอันนี้แหละแค่ใบไม้กับมือเดียวก็คือทวารหกที่เราต้องระวังมีสติควบคุมอยู่เสมอเนี่ยมันก็จะว่างขึ้นมามันไม่เกิดตัวปูขึ้นมาเนี่ยในขณะทำงานก็มีเรื่องสมมุติเราทำงานก็มีเรื่องยั่วให้โกรธให้โทสะอะไรเงี้ยมีคนมากระทบกระทั่งเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโทสะได้อันนี้มันก็เกิดตัวปูของปูขึ้นมานั่นแหละแต่ว่าถ้ามันก็เป็นบทเรียนที่ดีถ้าเรายิ่งไปเจอไอ้เรื่องวุ่นวายมันยิ่งเป็นบทเรียนที่ดีหรือว่าบางทีเหนื่อยขึ้นมาหิวขึ้นมาอารมณ์เสียมันก็ไม่ว่างแหละมันก็เกิดตัวกูมาเพราะอะไรเพราะกูหิวกูเหนื่อยเนี่ยตัวกูหมดเลยเออเหมือนก็เหมือนเปรียบเหมือนระฆังที่ถูกตีอ่ะมันดังใช่ไหมเออเมื่อพิจารณาที่ดีให้ดีแล้วเนี่ยนะว่าไอ้ที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเออก็ไอพิจารณาให้ดีว่าที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันก็ว่างแล้วมันก็ดับไปก็คือว่างนะเพราะฉะนั้นความทุกข์เกิดขึ้นมามันก็จะดับไปได้แล้วมันก็จะว่างเพราะฉะนั้นจึงพูดว่าไม่มีอะไรที่ไม่ว่างของคู่กันไอ้ของตรงข้ามกันสองอย่างทั้งสังคตะอสังคตะคือว่างมันว่างจริงถ้ามองเห็นน่ะมันจะไม่มีของคู่กันเออ เมื่อสองอย่างเมื่อทั้งสองอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเหลือทั้งนั้นความทุกข์ก็ว่างความสุขก็ว่างอย่างที่บอกว่าพระอรหันต์จะไม่เห็นไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์เออความทุกข์ความสุขมันเป็นของหลอกๆเหมือนเสียงะระฆังที่มันเกิดอะไรเสียงะระฆังมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับขึ้นมาเนี่ยเออส่วนภาวะว่างอันแท้จริงเนี่ยมันไม่มีสิ้นสุดอ่ะมันก็เป็นอีกอันหนึ่งมันไม่ใช่เสียงะระฆังหรือเสียงะระฆังเกิดเสียงะระฆังดับว่างที่แท้จริงอ่ะมันไอขณะที่เกิดเสียงแล้วก็ดับเสียงดับไปเนี่ยอันนี้นะมันไม่ใช่ดับแบบนิพพานนะเสียงระฆังมันเกิดจากความว่างแล้วก็ดับไปสู่ความว่างความว่างเนี้ยมันเป็นอีกอันหนึ่งความว่างเนี้ยมันเกิดจากอีกอันหนึ่งของการเกิดและการดับอันนี้ถ้าว่าโดยสภาวะธรรมอ่ะเดี๋ยวแม่ชีจะมาว่าทีหลังทำไมจึงพูดว่าเมื่อเกิดและดับมันก็เป็นว่างเมื่อคลื่นที่น้ำที่ผิวน้ำใช่ไหมเรากำลังมันกำลังแสดงตัวว่าเป็นลูกคลื่น
อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าแล้วมันก็ดับไปในน้ำมันเกิดจากน้ำแล้วมันก็ดับไปในน้ำนี่มันเป็นลักษณะของลูกคลื่นอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นภาพลวงตาเนี่ยจริงๆนะมันเกิดมาจากที่เดียวแสดงออกมาทางรูปหรือเสียงะระฆังมันเกิดจากทางหูเกิดมาจากความว่างแล้วมันก็ดับไปกับความว่างเสียงะระฆังเนี่ยมันเกิดจากหูเราได้ยินเสียงไงปรุงแต่งว่ามันเป็นเสียงยังไงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับคลื่นกับน้ำเนี่ยดับไปในน้ำนั่นแหละทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเหมือนกับไอ้ความว่างเป็นสิ่งที่สามเกิดดับมันมีเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงไปแต่ความว่างที่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สามน้ำมันเกิดมาแล้วน้ำมันก็ดับลงคลื่นมันเกิดมาแล้วมันก็ดับลงไปแต่ในภาษาคนธรรมดาทั่วไปมันก็บัญญัติว่ามันมีการเกิดการดับมันตรงข้ามกันมีสิ่งที่เป็นตรงข้ามกันเสมอคนเราจึงชอบความสุขมากกว่าความทุกข์ไงเพราะมันมีสิ่งตรงข้ามกันเรายังเรายังเรายังสนใจในเรื่องสิ่งตรงข้ามกันไงทั้งที่แล้วมันว่างเหมือนกันเมื่อเกิดความชอบใจมันก็มีความสุขไม่ชอบใจเกลียดขึ้นมาก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นความทุกข์มันเป็นความว่างมันจะมันไม่มีเกลียดไม่มีเกลียดทุกข์ไม่รักสุขอะไรเงี้ยมันต้องไม่มีตรงนี้ดังนั้นพระอรหันต์เนี่ยจะไม่เกลียดอะไรไม่รักอะไรเพราะมองเห็นทุกสิ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่างเหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรที่น่ารักน่าใคร่ไม่มีอะไรน่าเกลียดน่าชังอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างว่างเหมือนกันหมดมันเกิดจากว่างเหมือนกันหมดฉะนั้นจงมุ่งหมายที่ในสิ่งที่เราเรียกว่าว่างก็คือความว่างเนี่ยแหละอนันตะคือความว่างอย่าไปมุ่งหมายที่การเกิดการดับเวลาเราปฏิบัติธรรมมีสภาวะเห็นการเกิดการดับใช่อันนั้นถูกแล้วแต่ทุกสิ่งเนี่ยมันมาจากความว่างนี่แหละในที่เนี้ยในที่นี้มันไม่ใช่ไอ้เกิดดับอันเนี้ยดับอันเนี้ยไม่ใช่นิพพานนะเห็นการเกิดการดับเสียงะระฆังเกิดขึ้นเสียงะระฆังดับไปแล้วเกิดขึ้นก็ดับไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่ใช่นิพพานแล้วก็ไม่ใช่มันไม่ใช่อนันตะมันเกิดจากอนันตะไปสู่อนันตะมันต้องแยกตัวออกมาอนันตะเนี่ยแยกออกมาอีกอันหนึ่งเป็นสิ่งที่สามที่เห็นการเกิดการดับขึ้นมาถ้าพูดในเรื่องสภาวะจิตจะเข้าใจง่ายอยู่อันนี้มันว่าตามเรียกว่าเอาเป็นทฤษฎีกันแล้วกันนั่นแหละมันเทียบกับว่าความดับอย่างที่เรียกว่าความดับอย่างนิพพานเนี่ยดับตลอดกาลแล้วก็ดับอย่างไม่มีต้นไม่มีปลายอนันตะส่วนอนันตะไม่มีปลายไม่มีต้นไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้ส่วนการเกิดการดับเนี่ยมันมีต้นมีปลายไงมันเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาไงมีต้นมีปลายก็คือมันเกิดจากอย่างที่ยกตัวอย่างว่าเอาไม้ตีระฆังเกิดเสียงขึ้นมาแล้วแล้วก็เสียงเนี่ยมันก็ดำเนินอยู่แล้วก็ดับลงไปมันมีเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปซึ่งมันเกิดจากจริงๆแล้วถ้าไม่ปรุงแต่งมันก็เกิดจากความว่างแล้วมันก็ไปสู่กับความว่างสุขทุกข์เนี่ยมันก็เป็นของคู่กันใช่ไหมหมายถึงการปรุงแต่งมันเป็นสังขารเป็นเวทนาที่มันเปลี่ยนแปลงตัวอย่างเช่นคำว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งอันนี้ก็ไม่ถูกนะที่เขาบอกว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งคำนี้มีขึ้นมาเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบเป็นการเชิญชวนให้มาปฏิบัติให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเรายังไปหลงในความสุขในนิพพานมันก็ไม่ใช่อย่าเข้าใจนิพพานเนี่ยยังเข้าใจไม่ถูกเขานิพพานไม่ใช่ความสุขไม่ใช่ความทุกข์มันอยู่เหนือกว่านั้นไม่มีสุขไม่มีทุกข์ตอนนี้แบบว่าถ้าเข้าใจว่านิพพานเป็นความเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยอืมเข้าใจว่าไอ้ตรงนี้ที่มีขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คนน่ะค่อยเขวได้นะคิดว่านิพพานเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขที่สุดที่จริงแล้วนิพพานไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอันนี้คำนี้มีขึ้นมาน่าจะแบบเป็นการอ่าเป็นอุบายให้คนมาได้มาหันสนใจในการปฏิบัติมากกว่าเนี่ยนิพพานต้องไม่สุขไม่ทุกข์อันนี้พูดเรื่องความทุกข์เนี่ยมันก็เกิดจากทวารทั้งหกแหละแล้วมันมีเกิดจากไอ้หูได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงระฆังแล้วก็มีอุปทานขึ้นมาอุปทานแล้วก็ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมาเออมันจริงๆแล้วมันมาจากพื้นฐานที่ว่ามันไม่มีสิ้นสุดแหละมันเป็นชาติเกิดชาติขึ้นมาในลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ดับลงไปสู่ความที่ไม่มีสิ้นสุดถ้าจิตมีอวิชชามันก็เอามาเป็นความทุกข์นะจิตนี้มันก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นจิตนี้ผู้รู้จึงต้องการให้แยกเสียจากการเกิดการดับมันจะมีจิตผู้รู้
มันจะไม่อยู่ในมันจะไม่เข้าพวกไอ้เกิดกับดับมันไม่เกี่ยวกันเลยนะอันนี้นะอย่าเอาจิตไปผูกไว้กับไอ้ระฆังเสียงมันดังขึ้นเนี่ยอ่าแล้วก็ดับไปเนี่ยแต่จิตฝ่ายที่สิ่งที่ไม่มีสิ้นสุดอะมันจะอยู่อีกมันจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่คนละพวกกันอยู่ไปมันจะเป็นจิตที่เป็นจิตอมตะจิตที่ไม่มีความทุกข์เปรียบมันแบบถ้าในสภาวธรรมในขณะที่ปฏิบัติธรรมอะเห็นการเกิดการดับไอ้จิตที่ไปเห็นเกิดดับมันไม่เกี่ยวกับเกิดดับนะมันแค่เห็นเกิดกับดับฉะนั้นจิตตรงนี้เป็นจิตอมตะจริงๆมันก็เป็นจิตดั้งเดิมของเราที่ทุกคนมีตัวเนี้ยใครเข้าถึงตัวเนี้ยเห็นจิตตัวเนี้ยจิตเป็นผู้รู้การเกิดดับเป็นผู้เห็นการปรุงแต่งเห็นสังขารอะไรเนี่ยนั่นแหละถ้าเห็นตรงนี้ได้เนี่ยสามารถเห็นนิพพานได้ก็จะเห็นความเป็นอนัตตาทันทีมันจะอ๋อทันทีบอกเอ้ยมันไม่มีตัวมีตนเลยนะเนี่ยมันเป็นแค่จิตที่มันเข้าไปรู้โดยถ้าใครผ่านการปฏิบัติธรรมโดยสภาวะธรรมแต่ว่าในจะเล่าให้ฟังว่าในขณะที่แม่ชีปฏิบัติธรรมแม่ชีเห็นการเกิดการดับแต่ไม่รู้ถึงขนาดว่ามีจิตเข้าไปรู้การเกิดการดับนะนอกจากปฏิบัติมากๆเข้าถึงเห็นว่าเฮ้ยมันมีตัวจิตตัวเนี้ยที่มันไปเห็นและเห็นซ้อนกันด้วยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากแต่ตอนนี้แบบว่ามันก็แค่เป็นสภาวะของการจากการปฏิบัติแต่ในชีวิตจริงที่ใช้ในการปฏิบัติการทำงานเนี่ยถ้าเห็นตัวเนี้ยเราจะรู้ทันทีเราสามารถเอามาใช้จริงๆได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเราดูหนังดูละครอะไรแล้วแต่ในบทเจอละครก็ได้ในบทที่มันเศร้าๆมันเศร้ามากแล้วเราจะอินเข้าไปเนี่ยเนี่ยให้เราสังเกตว่าเราจะเศร้าตามจะร้องไห้ตามแล้วเราก็ดูว่ามันปรุงแต่งจิตไปปรุงแต่งเศร้าแล้วที่เราจะเศร้าตามแต่อินตันมันเกิดการปรุงแต่งนะแล้วจิตตัวหนึ่งที่ไปเห็นการปรุงแต่งเนี่ยแหละมันไม่ใช่อันนี้จากสภาวธรรมจากการปฏิบัติและจากชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ยในชีวิตประจำวันมันจะเห็นแล้วมันจะเข้าใจได้ลึกซึ้งกว่าแต่ถามว่ามันยากมันก็ยากจากการปฏิบัติได้สภาวธรรมแต่มันยังไม่ลึกซึ้งเท่ากับการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนั่นแหละอันนี้ก็แบบว่าอย่างยกตัวอย่างว่าอันนี้จิตที่เนี้ยเขาเรียกว่าจิตอมตะมันเป็นจิตที่ไม่ทุกข์ร้อนไม่อะไรของมันนะแต่คนที่เข้าถึงความว่างจริงมันจะไม่มีอารมณ์ร่วมถ้าดูหนังที่เป็นเศร้าไม่มีอารมณ์ตรงนี้นะเพราะจิตมันว่างเพราะมันเห็นว่าอันนี้มันแค่ปรุงแต่งขึ้นมามันจะออกมาอย่างนี้ได้เลยถ้าเปรียบเทียบและไอ้เรื่องความทุกข์เนี่ยมาพูดถึงเรื่องความทุกข์ว่าจะถามว่าระหว่างคนมนุษย์เนี่ยกับสัตว์เดรัจฉานหรือหมาแมวก็แล้วแต่เนี่ยใครมีความทุกข์มากกว่ากันสังเกตดูว่าหมากับแมวเนี่ยถ้านอกจากเรื่องกินเรื่องหิวแล้วนะมันไม่มีความทุกข์เลยนะมันเดินไปเดินมาแล้วมันก็นอนไม่เห็นมันต้องคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรมันต้องทำมาหากินอะไรมันไม่ต้องคิดจะหาเงินเท่าไหร่มันไม่ต้องคิดจะทำยังไงถึงจะดูดีแต่งตัวดีมันก็ไม่ได้คิดอะไรมันเป็นสัตว์เดรัจฉานถามว่ามันมีความทุกข์ไหมมันไม่มีความทุกข์เท่ากับมนุษย์เพราะอะไรเพราะมันสมองมันไม่ฉลาดถึงเพียงนั้นมันก็ได้ของมันเท่านี้แต่ให้เปรียบเทียบดูว่าอ่ามันเป็นครูสอนเราได้นะทำไมหมาแมวมันเดินไปเดินมาไม่มีความทุกข์เหมือนเราเราต้องวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรแบบมันก็เป็นครูสอนเราได้เหมือนกันแต่มนุษย์เนี่ยคือมนุษย์เนี่ยมันฉลาดไงมันสมองเยอะมันฉลาดมันก็เลยมีความทุกข์เยอะฉะนั้นความฉลาดนี่แหละมันทำให้เกิดทุกข์นั่นแหละมนุษย์ก็ต้องการความรู้ใหม่ๆไม่จะทำยังไงให้มันดับทุกข์ของตัวเองได้เงี้ยก็ต้องเดือดร้อนถึงปัญญาของพระพุทธเจ้าเลยแหละว่าพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาเรื่องตรัสรู้เรื่องนิพพานเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันดีมากๆดีเกินไปสำหรับที่จะให้มนุษย์รู้มนุษย์ที่จะรู้ตรงนี้ก็ต้องมนุษย์ตรงนั้นต้องฉลาดมากๆด้วยต้องมีปัญญามากๆด้วยถึงจะรู้เรื่องนี้ได้เนี่ยอันนี้ก็บอกแล้วว่าถ้ารู้ในเรื่องเนี้ยมนุษย์คนนั้นนะเป็นผู้มีปัญญามากๆเลยนะก็พระอรหันต์นั่นแหละ
ให้สังเกตดูว่าหมาแมวมันดีกว่าเราไหมมันเป็นครูสอนเราได้นะมันเดินไปเดินมาไม่ทุกข์ร้อนอะไรเนี่ยไม่มีทุกเรื่องร้อนไม่ต้องคิดเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องแข่งขันกันเอาดีเอาหน้าเอาตาเลยไม่มีสัตว์นอกจากเรื่องกินแล้วมันก็ไม่สนใจเรื่องอะไรแหละมันไม่มีทุกข์ร้อนอันนี้แม่ชีสังเกตดูแล้วว่ามันชีวิตมันสบายนะแล้วมันนอนไหนมันก็นอนได้ไม่เห็นจะต้องฉันจะต้องนอนที่นอนฉันจะต้องอ่าอะไรยังไงเงี้ยแต่ว่าถ้าคนเราไปฝึกมันมากมันก็เกิดการยึดติดกันนะหมาแมวเนี่ยให้มันนอนที่นอนมันก็จะนอนที่นอนนะเท่ากับว่าเราไปทำให้มันยึดติดขึ้นมาไงมันก็มีเนี่ยนอกนั้นนะมันก็จะแบบไม่มีอะไรอ่ะสัตว์มันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าการกินอิ่มนอนหลับแค่นั้นนะเราไม่ต้องการอะไรที่มันจะต้องมาแบบเขาเรียกอะไรอ่าสะสมทรัพย์สินอะไรมากมายแต่คนน่ะมันมีความฉลาดมันจะเกิดความทุกข์มากดังนั้นเราก็ต้องแก้ไขให้มันตกก็ทำงานเราก็ทำงานแบบให้ทำได้ไหมว่าทำงานแบบเหมือนกับไม่ทำงานทำได้ไหมแล้วก็เจ็บไข้ก็เหมือนกับแบบเราไม่ได้เจ็บไข้อย่างเงี้ยนั่นแหละไอ้ที่จะทำให้เกิดความว่างเนี่ยนะหิวก็เหมือนกับไม่หิวทำได้เปล่าลองคิดดูว่าอยากก็เหมือนไม่อยากจะไปซื้อของที่ตลาดก็ก็ทำจิตใจเหมือนแบบไม่ได้หิวอะไรมาเนี่ยทำได้ไหมทำไปทุกอย่างด้วยจิตว่างนั่นแหละอเช่นอ่าทำงานแบบเหมือนไม่ได้ทำคือมันทำแต่มันไม่ได้ยึดว่ามันจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยน่ะเจ็บไข้ถ้าเราไปแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรมีตัวตนเยอะมันก็เจ็บเข้าไปใหญ่โดนฉีดยามาไม่ฉีดยาแก้ไข้หวัดใหญ่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็เจ็บอะนะ แต่บางครั้งมันก็ลืมไปว่ามันฉีดยามาพอฉีดไปแล้วเราก็ลืมมันก็ไม่ได้เจ็บอันนี้ยกตัวอย่างอะก็คือว่าเจ็บไข้ก็เหมือนกับไม่ได้เจ็บทำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยถ้าแบบเราไปแบบโอ้โหวันนี้ฉันเป็นไข้นะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นสมัยเด็กๆไงกลัวเข็มฉีดยามากเลยพอไปฉีดยาปุ๊บวันนี้ฉันต้องแขนปวดแน่เลยต้องฉันยกแขนไม่ได้ถอดเสื้อยกแขนไม่ได้แล้วมันก็ยกไม่ได้จริงๆมันไปป่วยซะก่อนอ่ะแต่ถ้าโดยฉีดไปแล้วก็ลืมไปแล้วน่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังหิวก็เหมือนไม่หิว รู้ว่าหิวอยู่แต่ว่ามันลืมไปพักหนึ่งหายหิวแล้วก็ไปกินตามปกติตามหน้าที่ของมันเนี่ยอยากก็เหมือนไม่อยากอยากก็เหมือนไม่อยากไงอยากกินทุเรียนจะไปทำมาลืมก็ไม่ได้อยากอะไรแล้วเคยชอบกินนะทุเรียนอ่ะแม่ชีเคยชอบแต่หมอห้ามเพราะมันมีน้ำตาลเยอะแล้วก็ไม่ได้กินมานาน2 ปี3 ปีแล้วมันก็ไม่อยากอีกเลยกลายว่าไม่ได้กินแล้วไม่อยากอีกเลยแต่ว่าที่เราเห็นไม่ได้และอยากกินอันนั้นคือการปรุงแต่ง มันเป็นการปรุงแต่งของจิตอันนี้แหละเรียกว่าจิตไม่ว่างอันนี้ยกตัวอย่างให้คร่าวๆให้ฟังคือได้กินได้ใช้ก็เหมือนกับไม่ได้กินไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมีความอร่อยก็เหมือนไม่ได้อร่อยก็ลองดูมีความสุขก็เหมือนไม่มีความสุขความสุขมันล้นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนไม่มีความสุขหมายถึงว่าไม่ได้ความทุกข์นะก็คือธรรมดาไปอย่างเงี้ยเจอเรื่องอะไรที่มันได้ยินเหมือนเอาถูกลอตเตอรี่ก็แล้วกันถูกลอตเตอรี่มันน่าจะมีความสุขใช่ไหม แต่ไปมามันก็เฉยๆอะไรเงี้ยอย่างนี้แหละวิธีที่จะทำให้เปรียบระฆังมันไม่ดังมันจะเงียบอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยหมายความว่าระฆังมันดังขึ้นไม่ใช่ไรมันก็เป็นความทุกข์ยังไงให้ระวังในขณะที่ทำงานนั่นแหละมันก็จะมีเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยระฆังดังขึ้นมาก็ต้องรักษาระฆังให้มันเงียบอยู่ให้เงียบตลอดได้ยิ่งดีมีพุทธภาษิตบอกว่าเอ่อทำให้เหมือนระฆังมันปากแตก ตีไม่ดังอีกต่อไปให้ทำแบบนั้นนะแล้วก็มีคำบาลีแปลออกมาว่าถ้าถ้าท่านทำตนไม่หวั่นไหวเหมือนกังสดานที่เขาขจัดปากเสียแล้วหมายถึงว่ากังสดานก็คือระฆังนั่นแหละทำให้มันแตกแหละคือตีไม่ดังเป็นระฆังที่ตีไม่ดังท่านผู้นั้นจะเป็นผู้ถึงพระนิพพานอันนี้คำในพุทธภาษิตนะเป็นระฆังที่ตีดังหมายความว่ามีอะไรมาทำให้โกรธก็โกรธมีอะไรมาทำให้รักก็รักมีอะไรทำให้หลงก็หลงนี้มันยังไม่มีสิ้นสุดหรอกเพราะทวารทั้ง6มันมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไม่สิ้นสุดตีระฆังดังแล้วดับไปมันก็ไม่มีสิ้นสุดตีแล้วมันก็ดับไปเออถ้าเราควบคุมไม่ได้ทวารทั้ง6มันก็เป็นอย่างนี้ไม่มีสิ้นสุด
ทำให้เรารักเราโกรธเราเกลียดอะไรมันไม่มีวันสิ้นสุดถ้าเราไม่รู้จักอืมเขาเรียกอะไรควบคุมทวารมันมีอยู่ทุกหนแห่งทั้งที่นี่และเดี๋ยวนี้ด้วยมันมีอยู่หมดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องควบคุมให้ดีอย่าทำให้ระฆังมันดังขึ้นที่ทำให้มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ฉะนั้นก็ระวังแต่อย่าให้ระฆังมันดังก็พอแล้วล่ะไม่ต้องไปศึกษาอะไรให้มันมากมายหรอกเอาจริงๆเรื่องสรุปออกมารัดสั้นที่สุดก็คือตรงนี้แหละทำจิตให้มันว่างเนี่ยเหตุที่ทำให้ระฆังมันดังขึ้นมามันก็แบบอย่างเช่นเหนื่อยขึ้นมาถ้าเราทำงานเหนื่อยขึ้นมากลับไปบ้านอยากให้ใครเอาอกเอาใจเราบ้างเนี่ยไม่มีใครขอบใจเราเลยเราทำอุตสาหทำอย่างเงี้ยไม่มีใครไม่ได้อะไรเลยเงี้ยสังเกตดูว่าเราเป็นอย่างนี้ไหมถ้ายังมีอยากได้ตรงนี้อยู่มันก็ยังไม่ใช่ไงมันมีไหมถ้าตื่นสมัยก่อนแม่ชีมีกลับมาแล้วก็อยากให้แม่ทำกับข้าวให้เรากินเนี่ยปรากฏไม่มีกับข้าวเนี่ยก็ฉุนเฉียวไม่มีอะไรกินเลยเนี่ยโมโหขึ้นมาแหละเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นซะอย่างนี้แหละเออเราก็ต้องหัดทำไปโดยไม่ต้องการอะไรนี่แหละเออถือหลักอันนี้ไปเรื่อยๆหัดทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างอันนี้แหละอย่างนี้เรื่อยๆไปละครั้งมันก็ไม่มีโอกาสจะดังคือความคิดฟุ้นมันก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อไม่มีเสียงดังมันก็ไม่มีดับไม่มีเสียงดับระฆังไม่ดังมันก็ไม่มีการดับหรือไม่มีคลื่นมันก็ไม่มีการหยุดแห่งคลื่นนั่นก็คือสงบตลอดการเป็นแบบเนี้ยอันนี้ก็จะเล่าถึงว่าในนิกายมหายานเนี่ยบางพวกเนี่ยเขาพิจารณาถึงด้วยว่าที่บอกว่านิพพานกับวัฏฏะสงสารน่ะเราว่ามันถ้าเป็นเราก็ว่ามันคนละพวกใช่ไหมแต่ในมหายานเขาลึกซึ้งนะเขาบอกว่านิพพานกับวัฏฏะสงสารมันก็คืออันเดียวกันนิพพานกับวัฏฏะสงสารซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่เลยนะมันคนละอันแต่ถ้าพิจารณาลึกซึ้งแล้วมันคืออันเดียวกันเพราะมันไม่มีของคู่ไงหมายความว่าในแง่ที่ว่าเราไปแยกส่วนเราส่วนใหญ่เราก็จะไปแบบรักนิพพานอยากได้นิพพานก็กลัวไอ้วัฏฏะสงสารขึ้นมาก็มันก็กลายเป็นของตรงข้ามเป็นคู่กันมันยังมีความเป็นคู่กันอยู่ไงอย่างอันนั้นอยู่ตลอดต้องการนิพพานยิ่งไม่ได้อยากได้นิพพานยิ่งอยากได้นิพพานยิ่งไม่ได้เลยยิ่งไม่ใช่เลยยิ่งไม่ว่างเลยนะเมื่อไม่ต้องการอะไรแบบเอ่อเหมือนระฆังที่เงียบแล้วไม่มีเรื่องทุกข์นั่นแหละเป็นนิพพานระฆังที่เงียบแล้วก็ไม่มีความทุกข์อันนั้นเป็นนิพพานแบบชิมลางไปก่อนอันนี้มันก็เป็นอันเดียวกับวัฏฏะสังสารนะวัฏฏะสงสารสุขกับทุกข์เป็นสังขารที่ปรุงแต่งขึ้นมาต่อเมื่อไม่มีสุขไม่มีทุกข์หรือว่างน่ะมันจึงไม่ทุกข์ไงเอานิพพานคู่กับวัฏฏะสงสารเนี่ยคู่กันอยู่เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันถ้ามองให้ดีอ่ะมันเป็นอันเดียวกันเพราะมันเป็นอันว่างแบบเดียวกันอันหนึ่งเกิดอีกอันหนึ่งดับมันเท่านั้นเองแหละอันหนึ่งเกิดก็คือวัฏฏะสงสารอีกอันหนึ่งมันดับมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างในบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่สอนอย่างนี้นะมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นเรื่องคัดค้านกันแต่นี่ในมหายานไม่ชียกตัวอย่างในมหายานเขาบอกฉะนั้นก็มันก็ไม่ได้เข้าใจตรงนี้ความจริงแล้วอ่ะมันต้องเป็นไม่เป็นนิพพานไม่เป็นวัฏฏะในมหายานเขาบอกมันต้องว่างมันจึงจะไม่ทุกข์ถ้าไปยึดนิพพานเนี่ยมันก็ยิ่งยึดมากหวังมากยิ่งไม่ใช่นิพพานหวังนิพพานเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ได้หวังมากมันไม่ได้ไปหวังมากมันก็ไม่ใช่แล้วไม่มีความหวังอะไรนั่นแหละมันจึงจะเป็นนิพพานคือตีระฆังไม่ดังมันก็จะมันจึงจะได้ถ้าระฆังยังดังอยู่ยังดับอยู่มันก็ไม่ได้หวังนิพพานมากยิ่งไม่ได้เพราะอะไรเหรอมันมีความหวังอยู่ในตรงนั้นมันต้องไม่หวังอะไรเลยการทำงานด้วยจิตว่ามันก็มีอย่างนี้แหละคือทำงานอย่างที่ระฆังมันไม่ดังอันนี้เป็นธรรมปฏิโมกข์ของหลวงพ่อพุทธทาสเรื่องความว่างให้เราปฏิบัติแบบไม่ต้องเคร่งมากแต่ก็อย่าไปละรวมเอาแต่ที่พอเหมาะเอาที่ถูกที่ควรสำหรับเราก็แล้วกันนะอันนี้ก็จะพูดถึงมีกรอนเคยว่าไปแล้วเดี๋ยวก็มาว่าซ้ำต่อเรื่องจากอนันตะสู่อนันตะว่ากรอนไปว่าจากอนันตะสู่อนันตะนั้นเห็นยากเขาบอกว่ามันเห็นยากนะคนส่วนมากงงตรงความหมายก็งงอนันตะสู่อนันตะก็คือจากความว่างสู่ความยากมันเห็นยากไม่สิ้นสุดทั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายตายภาษาคนไม่ขวนขวายมาฟังยิน
คือถ้าภาษาคนมาฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ข้อนี้ต้องเปรียบเทียบกับเสียงระฆัง คือมันดังออกมาได้ไม่รู้สิ้น ดังออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปได้อาจิน ก็ไม่เคยเต็มถิ่นอากาศการหมายถึงว่าระฆังมันดังเปิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่เรื่อยๆเหมือนสังคตะธรรมธาตุปรุงแต่งกันหนึ่งอนันต์มิรู้สิ้นสายสังขารปรุงออกมานานนับกี่กับวานอวสานนั้นไม่มีที่เหตุมูลเป็นธรรมธาตุอสังคตะสุญญตาเป็นอนันต์เสมอมาไม่ขาดศูนย์เป็นที่ดับแห่งสังขารแห่งการบูนไม่เต็มนูนเพราะอนันต์นั้นแลนาก็คือว่าความว่างมันมีอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าที่เราไม่เห็นว่างเราเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาแล้วมันก็มองไม่เห็นความว่างไม่เข้าใจความว่างแบบนี้ความว่างอันนี้มันเป็นไม่ได้เกิดเห็นเกิดดับเกิดดับมันคนละอย่างกับความว่างที่เราเห็นเกิดดับมันเกิดจากความว่างเราไปปรุงแต่งความว่างนั้นให้มันเกิดมันดับมันจึงไม่ว่างจริงๆแล้วความว่างเกิดจากที่เกิดดับนั้นมันมาจากความว่างแล้วมันก็ไปสู่ความว่างมันสู่ไปความดับมันก็คือความว่างนั่นแหละเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ท่านไหนมีอะไรไม่เข้าใจถามได้นะ